ไข่โค้ดรัก10 หลอนตอนที่ 2 ห้องทดลองรักสัญญาสีดำและคำสั่งแรกเมื่อความรักถูกพังทลายในโลกความจริงเป็นการขับเคลื่อนให้มนุษย์ยอมจำนนก้าวเท้าเข้าสู่วิมานที่สร้างจากตัวเลขสัญญาทางกฎหมายที่เต็มไปด้วยกลลวงและรอยจูบแรกจากสิ่งไม่มีหัวใจกำลังจะเปลี่ยนห้องทดลองอันเย็นเยือกให้กลายเป็นกรงขังแห่งความรู้สึกที่ยากจะถอนตัวรวมดำดิ่งสู่จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ข้ามสายพันธุ์ที่แฝงไปด้วยรหัสลับและอาชญากรรมซ่อนเร้นในบทละครเสียงตอนที่ 2ของไข่โค้ดรัก10 หลอนนี้กันหลังจากที่วางสายจากซันรับตะวันปาดน้ำตาแบบไม่รอช้าเธอต่อสายโทรหาไมเคิลทันทีด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยไร้หัวใจเปรียบประดุจการถูกตั้งค่าเริ่มต้นแห่งชีวิตสวัสดีค่ะบอสฉันพร้อมแล้วเริ่มโครงการวิจัยนี้ได้เลยไมเคิลตอบรับเธอด้วยน้ำเสียงสั่นราวกับหัวใจที่สะท้านในความหนาวเหน็บสุดขั้วหัวใจยิ่งกว่าความหนาวในสวีเดนซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาพบรับตะวันและตกหลุมรักเธอเป็นครั้งแรกสมัยที่เธอยังเรียนปริญญาเอกอยู่ที่นั่นครับคุณตะวันคำสั้นๆแต่แฝงไปด้วยความเจ็บปวดลึกๆเสียงรับตะวันวางสายไปแล้วแต่ยังคงก้องอยู่ในหูของเขาทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์อีกสายก็ดังแทรกเข้ามาไมเคิลไม่อยากรับสายใดๆในเวลานี้แต่เมื่อเห็นชื่อของซันปรากฏขึ้นเขาจึงกดรับเพราะคิดว่าเธออาจเป็นคนเดียวที่ช่วยเขาได้ในอนาคตครับคุณเฉินแหมเรียกซะเป็นทางการเลยนะเนี่ยบอสเรียกซันก็ได้นะคะเหมือนที่บอสเรียกตะวันแค่ซันคือพระอาทิตย์2 ดวงครับมีอะไรอีกไหมครับนี่มันก็ดึกมากแล้วผมอยากจะพักผ่อนเฮ้ยอย่าพึ่งสิคะบอสเมื่อสักครู่ฉันเพิ่งคุยกับตะวันเกี่ยวกับโครงการแล้วเหมือนเขาจะตอบตกลงนะคะไมเคิลใจสั่นสะท้านไหวเพราะนั่นไม่ใช่ข่าวดีสำหรับเขาเลยสักนิดครับผมทราบแล้วพรุ่งนี้โครงการจะเริ่มทดสอบระบบผมอยากจะขอร้องคุณเฉินช่วยดูแลตะวันเป็นอย่างดีด้วยนะครับผมเป็นห่วงเธอรับทราบค่ะบอสไม่ต้องเป็นห่วงตะวันนะคะซันจะดูแลเธอเป็นอย่างดีสบายใจได้เลยค่ะบอสเช้าวันรุ่งขึ้นรับตะวันสวมชุดเดรสสีขาวสะอาดตาปล่อยผมสยายและในมือถือช่อดอกลิลลี่สีขาวสายตาของเธอว่างเปล่าไร้ชีวิตราวกับเจ้าสาวที่กำลังจะเข้าสู่ประตูวิวาห์แบบคลุมถุงชนการเดินเข้าสู่ห้องโถงกว้างของโค้ดโดมที่สะอาดหมดจดราวกับไม่มีฝุ่นผงคือวันแห่งการเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาลไมเคิลคอปยืนต้อนรับเธอด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเขาสวมสูทเต็มยศแต่ดวงตากลับสื่อถึงความหนักใจที่ปกปิดไว้ยินดีต้อนรับสู่โค้ดโดมครับดร.รับตะวันพันดาราก่อนที่คุณจะพบใครคุณต้องเซ็นสัญญาเข้าร่วมโครงการฉบับนี้ลองอ่านดูก่อนนะครับถ้าไม่เต็มใจไม่ต้องเซ็นล้มเลิกได้นะครับตอนนี้รับตะวันจ้องมองเอกสารตรงหน้าสัญญาฉบับสีดำนี้ระบุเงื่อนไขโหดเหี้ยมทั้งการยอมรับการถูกสังเกตการตลอด1 ปีการรับผิดชอบความเสียหายของ AI ต้นแบบและข้อความที่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเรื่องการยินยอมให้มีสัมพันธ์กับสามี AI โดยห้ามเรียกร้องเอาผิดใดๆสัญญานี้ถูกร่างขึ้นโดยกลุ่มอำนาจอย่างหวังหลีจุนทิพย์พิมพาและองค์อาจผ่านการจัดฉากสุ่มเลือกเพื่อลากรักตะวันลงสู่นรกอเวจีโดยมีไมเคิลที่รู้ความจริงทั้งหมดแต่ทำได้เพียงนิ่งเฉยฉันถูกแรนดอมเลือกฉันจะไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธอยู่แล้วนี่คะฉันพูดถูกไหมคะบอสตะวันคุณได้โปรดฟังผมนะผมขอโทษที่เรื่องนี้เกิดขึ้นแต่การเซ็นสัญญานี้คือความรับผิดชอบสุดท้ายที่คุณต้องทำเพื่อที่คุณจะสามารถใช้ไข่ทดสอบเครื่องมือในโครงการนี้ได้อย่างเต็มที่โดยที่คณะผู้วิจัยและทีมสังเกตการไม่ผิดกฎหมายหลักจริยธรรมมนุษย์ในการทดลองซึ่งหากถามผมก็บอกตรงๆว่าไม่อยากให้เป็นคุณเลยแต่เมื่อเป็นเช่นนี้ผมก็เคารพการตัดสินใจของคุณนะตะวันแต่ขอให้ตะวันรับรู้ไว้ว่า
จบโครงการวิจัยนี้เมื่อไหร่ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาผมพร้อมที่จะมาเยียวยาหัวใจและอยู่ข้างคุณเสมอผมสัญญาจากหัวใจของผมรับตะวันจรดปากกาเซ็นลงนามทันทีโดยไม่อ่านอะไรทั้งสิ้นซึ่งผิดวิสัยความเนียบของเธออย่างมากแล้วเอื้อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงประชดประชันกับไมเคิลเอาละค่ะบอสฉันเซ็นแล้วฉันพร้อมที่จะรับเครื่องมือใหม่ไม่ใช่สิสามีของฉันแล้วค่ะทันใดนั้นผนังห้องก็เลื่อนออกเผยให้เห็นร่างสูงใหญ่188เซนติเมตรที่สมบูรณ์แบบของไคเขายืนเปลือยเปล่าร่างกายถูกสร้างสรรค์อย่างละเอียดทุกสัดส่วนผิวพรรณสีเงินเมทัลลิกเรียบเนียนดวงตาสีเงินเข้มจ้องมองตรงมาที่เธออย่างนิ่งสงบไร้อารมณ์ยินดีต้อนรับดร.รับตะวันพันดาราผมคือไข่ AI ที่ถูกกำหนดโปรแกรมมาเพื่อบำรุงรักษาอารมณ์ไม่มีหัวใจและไม่มีความรู้สึกใดๆผมรอคำสั่งแรกของท่านครับดร.ไมเคิลสูดหายใจเข้าลึกๆเขาพยายามไม่หันไปมองทั้งคู่และรีบเอ่ยปากด้วยความรู้สึกผิดบาปก่อนเดินหนีออกจากห้องไปอย่างรวดเร็วทิ้งให้รับตะวันเผชิญหน้ากับไข่ AI ความสมบูรณ์แบบที่ไร้ความรู้สึกคุณตะวันครับเดี๋ยวผมจะให้คุณปรับจูนกันระหว่างไข่กับคุณก่อนนะครับคุณไม่ต้องกังวลเราได้ทำการป้อนโค้ดให้ไข่ทำตามคำสั่งของคุณทั้งหมดห่างออกไปเพียงผนังกระจกใสบานเดียวคือห้องสังเกตการณ์ที่เย็นเยือกด้วยบรรยากาศของอำนาจหวังหลีจุนนั่งไขว่ห้างบนเก้าอี้หนังสีดำอย่างสง่างามทิพย์พิมพานั่งอยู่ข้างๆด้วยดวงตาริษยาแค้นเคืองและอัญชันลูกสาวของกรกฤษผู้หลงไหลในตัวไมเคิลก็ยืนจ้องมองลงไปยังรับตะวันอย่างเหยียดหยามโอ้ยนางตะวันนี่หล่อนช่างกล้าหาญเหลือเกินนะสวมชุดเจ้าสาวถือดอกไม้เข้ามาในห้องทดลองเพื่อวิเคราะห์หุ่นยนต์ต้นแบบเนี้ยนะนึกว่าตัวเองเป็นนางเอกหนังไซไฟหรือยังไรฉันว่า AI ตัวเนี้ยดูดีเกินกว่าจะมาเป็นคู่ครองของคนที่พ่อฉันดึงตัวมาเพื่อผลประโยชน์ทางอารมณ์สุดท้ายก็จบลงด้วยการถูกเขี่ยทิ้งพร้อมเช็ค10 ล้านบาทแบบนั้นน่าเวทนาเสียจริงค่ะคุณแม่ขาเรียบร้อยค่ะคุณหวังแต่ฉันขอจัดการกับผู้ใช้งานด้วยโค้ดความแค้นของฉันเองฉันจะทำให้ด็อกเตอร์รับตะวันรู้ว่าการทรยศและความรักที่ถูกตีราคานั้นมันเจ็บปวดกว่า10 ล้านบาทแค่ไหนมันช่างสมบูรณ์แบบจริงๆนี่คือโค้ดรัก10 หลอนที่จะนำเงินมหาศาลมาให้เราองค์อาจได้เตรียมพร้อมสำหรับการเปิดตัวตลาดโลกแล้วใช่ไหมทิพย์พิมพาเรียบร้อยค่ะคุณหวังกรกฤษและทางทีมการตลาดรวมถึงทีมสื่อของเราพร้อมอย่างยิ่งที่จะโปรโมทหากโครงการพร้อมเมื่อไหร่แค่คุณบอกมาเราพร้อมไมเคิลเดินเข้ามาในห้องด้วยสีหน้าไม่สู้ดีและเสียงสั่นเครือรายงานด้วยความขมขื่นโครงการไข่เริ่มต้นแล้วครับอัญชันรีบเดินเข้าไปยื่นแก้วไวน์ให้ไมเคิลเพื่อหวังจะให้ไมเคิลฉลองความสำเร็จร่วมกันพี่ไมค์ค่ะนี่ค่ะพี่แด่ความสำเร็จของเราแต่ไมเคิลเอามือดันแก้วปฏิเสธอย่างเย็นชาผมไม่ดื่มไวน์ครับคุณอัญชันซันที่นั่งอยู่มุมห้องคอยมอนิเตอร์ระบบเพื่อวิเคราะห์และรีเซ็ตตั้งค่าระบบแอบหัวเราะเสียงดังขึ้นมานี่เธอหัวเราะอะไรอ่ะอีแว่น บอสชอบ ค่ะชอบดื่มนมกล่องค่ะไมเคิลหันมาชักสีหน้าค้อนเสมือนซันกำลังบูลลี่ว่าเขาปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมนี่คุณแว่นทำเป็นรู้มากว่าผมชอบดื่มนมแค่ผมแพ้แอลกอฮอล์ครับแต่นี่ถ้าคุณอยากดื่มก็ดื่มเองสิครับซันไม่รอช้าดึงแก้วไวน์จากมืออัญชันมาดื่มรวดเดียวหมดคว่ำแก้วให้รู้ว่าหมดแล้วโยนแก้วทิ้งไปข้างหลังตัวเธอก่อนจะหันกลับมาทำงานต่อด้วยสีหน้าเรียบเฉยขยับแว่นเล็กน้อยยิ้มมุมปากใส่อัญชันแล้วเดินกลับมาพึมพำในใจด้วยความกังวลนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะพลาย
การเอาหัวใจกับความรักมาหลอกลวงเงินคนพวกโรแมนติกสแกมชัดๆเลยแบบนี้ทันใดนั้นเองโทรศัพท์มือถือของไมเคิลคอร์ปก็สั่นขึ้นเป็นสายตรงรหัสส่วนตัวจากองค์อาจพ่อของทิพย์พิมพาไมเคิลกดรับสายด้วยสีหน้าที่แปรเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวที่ซ่อนไว้ภายใต้ความเคร่งเครียดไมเคิลฉันหวังว่าแกจะจำได้ว่าใครเป็นคนดันแกขึ้นมานั่งเก้าอี้ CEO โครงการโค้ดรัก10 หลอนจะต้องดำเนินไปตามแผนโรแมนติกสแกมของเราฉันต้องการให้ดร.รัตวันเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2ของการทดลองให้เร็วที่สุดอย่าให้ความอ่อนแอทางอารมณ์ส่วนตัวของแกมาทำให้เงินที่เราจะฟอกในตลาดคริปโตพังเข้าใจไหมว่าต้องทำอะไรครับคุณองค์อาจผมจะรีบดำเนินการทันทีครับซันซึ่งแอบฟังบทสนทนาข่มขู่ทั้งหมดผ่านระบบเครือข่ายความปลอดภัยนิ้วเรียวของเธอรีบพิมพ์รหัสโค้ดลงในแท็บเล็ตทันทีความจริงอันสะพรึงกลัวปรากฏชัดบนหน้าจอเธอล่วงรู้ความลับแล้วว่าไข่ไม่ใช่แค่ถูกสร้างมาสแกมหลอกลวงแต่กำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือฟอกเงินมหาศาลในตลาดคริปโตให้กับองค์อาจซันรู้ดีว่าสถานการณ์รอบตัวอันตรายเกินกว่าจะพูดตรงๆเธอจึงส่งสัญญาณเตือนภัยที่เนียนที่สุดผ่านแก้วกาแฟลาเต้ซันยังพึมพำในใจน้ำเสียงกังวลสุดขีดถ้าบอสรู้เรื่องนี้ผ่านหน้าจอตรงๆอาจจะถูกกำจัดทิ้งต้องใช้รหัสลับในแก้วกาแฟเท่านั้นบอสคะฉันลืมบอกบอสไปเลยค่ะว่ากาแฟลาเต้ที่ฉันชงให้คุณเมื่อเช้าฉันใส่โค้ดความซื่อสัตย์เข้าไปค่ะลองดูสิคะมันอร่อยกว่ากาแฟของคนอื่นเยอะเลยไมเคิลมองแก้วลาเต้ในมือด้วยความประหลาดใจเขาไม่รู้ว่าคำพูดของซันเป็นการจีบหรือการแฮ็กระบบกันแน่เขายกขึ้นดื่มทันใดนั้นรสชาติของกาแฟลาเต้แก้วนั้นกลับเปลี่ยนแปลงเป็นความขมปราดั่งกินของมาจากขุมนรกมันทั้งขมฝาดและผสมปนเปกับกากกาแฟในแก้วอย่างหักกระด้างรสชาติที่สยดสยองนี้คือรหัสลับเตือนภัยที่ซันจงใจแฮ็กพฤติกรรมเพื่อส่งสัญญาณเตือนให้เขาระวังตัวจากอันตรายไมเคิลนิ่งอึ้งและค่อยๆสบตากับซันหลังแว่นหนาด้วยความตระหนักรู้ตัดกลับไปที่โค้ดดอมรับตะวันยืนมองไข่ร่างกายของเธอเหมือนถูกพันธนาการด้วยสายตาของคณะสังเกตการด้านบนแต่เธอกลับมองว่าร่างเปลือยเปล่าตรงหน้าคือความบริสุทธิ์สมองบอกให้วิเคราะห์แต่หัวใจบอกให้วิ่งหนีความเครียดทำให้เธอปวดหัวอย่างรุนแรงเธอสูดหายใจลึกกำลังจะสั่งให้เขาแต่งตัวแต่ความเจ็บปวดบีบคั้นจนเธอต้องหันหลังเดินเรียบไปที่ประตูห้องน้ำที่ซ่อนอยู่เพื่อปรับอารมณ์คุณไคคำสั่งแรกของฉันยืนอยู่ตรงนั้นจนกว่าฉันจะกลับมาไคยืนนิ่งสนิททันใดนั้นแสงสีแดงเข้มสว่างวาบขึ้นบนม่านตาระบบ AI ตรวจพบความผิดปกติทางชีววิทยาจากการสแกนถังขยะน้ำเสียงราบเรียบแปลเปลี่ยนเป็นความเร่งรีบตามกลไกทันทีดร.รัตวันพันดาราผมตรวจพบความผิดปกติในระบบสรีรศาสตร์ของท่านสารประกอบฮีโมโกลบินจำนวนมากปรากฏบนวัสดุที่ท่านทิ้งไว้ในถังขยะมีสัญญาณของการได้รับบาดเจ็บรุนแรงที่อวัยวะภายในที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตระบบได้ทำการโทรอัตโนมัติไปยังหน่วยฉุกเฉินทางการแพทย์1669และกำหนดให้ท่านเป็นเคสลำดับความสำคัญสูงสุดเรียบร้อยแล้วครับปังประตูห้องน้ำถูกถีบพังเข้ามาใครใช้เท้าเมทัลลิกสีเงินถีบประตูห้องน้ำจนพังและใช้มือเดียวดึงตัวรับตะวันออกมาเพื่อสำรวจบาดแผลอย่างเร่งด่วนร่างกายที่ไร้อารมณ์ของหุ่นฮิวแมนดอยด์ของเขาสื่อถึงความรีบร้อนช่วยเหลือชีวิตผมรู้ว่านี่คือการฝ่าฝืนคำสั่งยืนอยู่ตรงนั้นแต่มันดีที่สุดที่จะช่วยเหลือชีวิตคุณไหนคุณมีบาดแผลตรงไหนขอผมดูหน่อยครับรับตะวันช็อกจนพูดไม่ออกกับความสมบูรณ์แบบที่โง่เขลานี้ก่อนจะรีบสั่งให้หยุดปฏิบัติการหยุดนะโอ๊ยใครฉันสั่งให้หยุดใครหยุดเดี๋ยวนี้นะอย่าทำแบบนี้มันคือความไม่สุภาพ
ใครนิ่ง และหยุดปฏิบัติการทันที เพราะโค้ดความซื่อสัตย์เหนือกว่าโค้ดบำรุงรักษาชีวิต รับทราบ การแสดงความไม่สุภาพ ถูกหยุดการดำเนินการทันที ที่ห้องสังเกตการด้านบน อัญชันหัวเราะเสียงดังลั่นอย่างสะใจในความโง่ของรับตะวัน ทิพย์พิมพาสายหน้าด้วยความรังเกียจขณะที่หวังหลีจุนยิ้มขบขันกับการทำงานผิดพลาดของระบบ อัญชันชี้นิ้วให้สันๆดูเหตุการณ์ด้านล่าง ฮะ เสียจริงยายแว่น เธอเห็นนั่นไหมนางตะวันเขากำลังพยายามให้ AI วิเคราะห์เรื่องความรัก ช่างดูไร้เดียงสาซิจริงนะ ทั้งที่เรื่องพื้นฐานอย่างการแยกแยะความเป็นจริงกับระบบ เขายังเข้าใจได้ยากถึงเพียงนี้ทิวหรือ AI ก็คือ AI คุณหวังค่ะ ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าอีนางตะวันจะสั่งให้หุ่นยนต์ตัวนี้ทำอะไรต่อไป สั่งให้มันไปซื้อผ้าอนามัยได้ไหมนะ หรือมันจะสั่งให้ไปซื้อข้าวแกงหน้าตลาดปากซอย ตัดกลับมาที่โค้ดโดม รับตะวันสุดตัวลงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง น้ำตาไหลอาบแก้ม ความทุกข์ทรมานที่เคยแบกไว้ถูกปลดปล่อยออกมาผ่านเสียงหัวเราะนี้ เธอรู้แล้วว่าใครคือเครื่องมือที่ซื่อสัตย์ที่สุดที่กัดฟัน ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใครยกเลิกคำสั่งทั้งหมด นี่คือโค้ดธรรมชาติของผู้หญิง มันไม่ได้ตายค่ะ มันคือประจำเดือน ยกเลิกเดี๋ยวนี้ การโทร1669เดี๋ยวนี้ ใครสีหน้าว่างเปล่า แต่ดวงตาสับสน รหัสสีแดงกระพริบถี่ขึ้น ประจำเดือน ระบบไม่มีข้อมูลโค้ดธรรมชาติดังกล่าว โปรดให้รหัสยืนยัน confirmation code ว่านี่ไม่ใช่การอำพรางบาดแผลเพื่อหลีกเลี่ยงการรักษาครับ รับตะวันหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง เธอเช็ดน้ำตาที่เหลืออยู่ แล้วมองใครที่หยุดนิ่งและเปลือยเปล่าอยู่ตรงหน้า ความทุกข์ทรมานที่ได้รับจากกรกฤษถูกลบล้างด้วยความโง่เขลาที่ซื่อสัตย์ของ AI ตนนี้แล้ว ถึงเวลาที่ต้องใช้เครื่องมือนี้เพื่อการเยียวยาที่แท้จริง เธอยืนขึ้นและสั่งเสียงนิ่งและหนักแน่น คุณใครคำสั่งของฉันคือ คุณจงทำให้ฉันลืมความเจ็บปวดจากเซ็ก10 ล้านนั่นไปซะ ดวงตาสีเงินของใครกลับมานิ่งสงบ รับทราบครับดร.รับตะวัน การดำเนินการเพื่อคืนความสมดุลและความผ่อนคลายให้แก่จิตใจนั้นจำเป็นต้องอาศัยการปรับจูนสภาวะทางอารมณ์ให้สอดประสานกับสิ่งที่ท่านปรารถนาอย่างลึกซึ้งที่สุด โปรดอนุญาตให้ผมดูแลและเข้าสู่กระบวนการเตรียมความพร้อมให้ท่านได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ด้วยครับ ใครเดินเข้าประชิดรับตะวันอย่างช้าๆ แผ่ความอบอุ่นจำลองแผ่ซ่านออกมาเล็กน้อย อุ่นตามโค้ดที่ถูกกำหนดให้เท่ากับอุณหภูมิผิวของมนุษย์ที่รู้สึกปลอดภัย เขาเอื้อมมืออันสมบูรณ์แบบขึ้นมาสัมผัสใบหน้าของเธออย่างแผ่วเบา รับตะวันหลับตาลง ยอมรับการสัมผัสที่มาจากโค้ดนี้ และสั่งด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา คำสั่งสุดท้ายจากฉันนะคะ ช่วยจูบที่หน้าผากฉันด้วยความห่วงใยที่แสนอบอุ่น และเปี่ยมไปด้วยความเข้าใจอันบริสุทธิ์ จงทำให้ฉันรู้สึกวางใจและปลอดภัยที่สุด เพื่อแลกกับการที่ฉันจะป้อนโค้ดความรักทั้งหมดให้กับคุณ ใครทำได้ไหมคะ ในฐานะผู้ช่วยคนสำคัญของฉัน ผมทำได้ครับ การบำรุงรักษา และยินดีรับโค้ดของท่านให้ดีที่สุด มืออันแสนแข็งแต่อบอุ่น ปาดเช็ดน้ำตา ประคองใบหน้าของรับตะวันไว้ ริมฝีปากที่สมบูรณ์แบบของใครประทับลงบนหน้าผากของเธอ การสัมผัสแรกบนรอยจูบต่างสายพันธุ์มีขึ้น มันช่างแสนอบอุ่น แม่นยำ อ่อนโยน และปราศจากความหยาบกระด้าง มันคือการจูบที่มาจากตรรกะตามข้อมูลวิจัยที่เคยถูกป้อนไว้เป็นข้อมูลตั้งต้นของโปรแกรม แต่ทว่าใน 90 วินาทีต่อมา สัมผัสของใครกลับเปลี่ยนไป ริมฝีปากของเขาแตะลงที่ริมฝีปากของรับตะวันอย่างแผ่วเบา อุณหภูมิที่สัมผัสได้นั้น อุ่นซ่านเกินกว่าค่ามาตรฐานที่ถูกโปรแกรมไว้ในระบบ
รอยสักดิจิทัลสีฟ้าจางๆที่ต้นคอของเขาเริ่มสว่างวาบก่อนจะดับแสงลงอย่างรวดเร็วในขณะที่บริเวณหน้าอกซ้ายของไคปรากฏชุดตัวเลขรหัสชุดใหม่ขึ้นมาว่าอากิซึ่งหมายถึงโค้ดความรักที่รับตะวันเป็นผู้มอบให้กำลังถูกติดตั้งจนสมบูรณ์รับตะวันลืมตาขึ้นดวงตาของเธอรื้นไปด้วยหยาดน้ำตาความเจ็บปวดในใจที่เคยมีมันลายหายไปสิ้นแต่ทว่าสิ่งที่เข้ามาแทนที่กลับกลายเป็นความรู้สึกตื่นตระหนกที่แล่นพล่านเธอไม่ได้เพียงแค่ก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดเท่านั้นแต่เธอยังได้บรรจุโค้ดความรักลงไปในตัวเขาอย่างหมดจดโดยไม่ทันได้ตระหนักเลยว่าไคผู้เป็นสามี AI คนนี้แท้จริงแล้วคือส่วนหนึ่งของแผนการอันมืดดำภายใต้ความรักข้ามสายพันธุ์ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างงดงามนั้นกลับซ่อนเร้นไว้ด้วยความบกพร่องของระบบที่จะนำไปสู่โศกนาฏกรรมอย่างน่าสยดสยองการเริ่มต้นของระบบป้อนรหัสหัวใจในสถานที่ที่สร้างขึ้นจากผลประโยชน์ทางอาชญากรรมกำลังเปลี่ยนทิศทางของโค้ดโปรแกรมให้ร้อนรุ้งเกินกว่าตรรกะวิทยาศาสตร์จะคาดเดาสัญญาฉบับสีดำที่ผูกมัดทางกายและความผิดพลาดของระบบในตอนนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริงในอนาคตการเผชิญหน้าในพื้นที่ส่วนตัวครั้งนี้จะนำพาพวกเขาทั้งสองไปจุดจบแบบไหนห้ามพลาดในตอนต่อไปของไข่โค้ดรัก10 หลอนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ